โปรแกรมที่สุดยอดที่สุดที่ผมเรียกว่า Jumping Coaching หรือจะเรียกในทางย่อที่เราเรียกว่า SLP เนี่ยเป็นกระบวนการที่มีมิติมากมายที่จะทำให้คนที่เข้าสู่ระบบนี้สามารถปลดล็อกชีวิตหรือระดับจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็วที่สุดเช่นวิธีการเข้าป่าเพื่อเสาะแสวงหาชีวิตเทคนิคของการเข้าป่าเพื่อเสาะแสวงหาชีวิตนั้นเป็นศิลปะแห่งการค้นหาตัวเองในแบบดั้งเดิมในยุคมนุษย์ที่กำลังเป็นผู้ไล่ล่าและเลี้ยงชีพอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรแต่วิธีการที่เราเดินป่าและเสาะหาชีวิตนั้นกลับเป็นวิธีการที่เราเรียกว่า Adventure for Life คือการค้นพบชีวิตจากการประจนภัยฉะนั้นเทคนิคของ Jumping Coach คือเป็นเทคนิคของการใช้วิธีการแบบดั้งเดิมตามธรรมชาติให้มนุษย์ค้นพบคุณสมบัติดั้งเดิมของตัวเองและที่สำคัญที่สุดคือสามารถค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเองที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในชีวิตของเราจากการประจนภัยในวิธีการแห่งการเดินป่าเพื่อเสาะหาชีวิตวิธีการถัดมาคือวิธีการเข้าถ้ำเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงการเข้าถ้ำที่เราเรียกว่าการประจนภัยของจิตใต้สำนึกในระดับของการอยู่ในที่ซึ่งมืดสนิทหรือแม้แต่ที่ซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับของเคฟหรือถ้ำคือที่ซึ่งรองรับกระบวนการในการกระตุ้นจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเพราะในถ้ำลึกลับไม่ว่าจะเป็นที่หิมาลัยปากีสถานหรือแม้แต่ทิเบตรวมทั้งถ้ำที่ประเทศไทยที่สุโขทัยเพชรบูรณ์เขาใหญ่หรือแม้แต่ที่หัวหินถ้ำลึกลับเหล่านี้ได้รวมพลังของธรรมชาติคือดินน้ำไฟลมและถ้ำที่จะเป็นด้วยพลังแห่งความสมบูรณ์แบบนี้คือถ้ำสำหรับการปลดล็อกจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพที่สุดซึ่งผมได้พานักเรียนจากพี่โกหรือนักเรียนของ Master Coach Academy มาฝึกฝนจิตและพลังลับของชีวิตในระดับสุพรีมหรือระดับสุดยอดที่ถ้ำต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นที่เมืองจีนปากีสถานอินเดียอังกฤษสกอตแลนด์และในประเทศไทยนี่คือส่วนหนึ่งของหลักสูตรของ The Master Coach Academy ที่เราเรียกว่า Jumping in the World คือการ Jumping ทั่วโลกเพื่อเปลี่ยนรหัสชีวิตส่วนรหัสต่อไปที่เราเรียกว่ามิติแห่งการปลดล็อกชีวิตนอกจากเข้าป่าเสาะแสวงหาชีวิตเข้าถ้ำเพื่อค้นพบสัจธรรมของตัวเองยังมีกระบวนการแห่งการปลดล็อกชีวิตในอีกขั้นต่อไปคือใช้ชีวิตอยู่บนท้องทะเลอยู่กับชายหาดอยู่กับหาดทรายสายลมอยู่กับธรรมชาติบริสุทธิ์วิธีนี้ก็จะทำให้เราสามารถโลดแล่นอยู่ใต้มหาสมุทรสัญชาตญาณแห่งความเป็นมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกำลังวิวัฒนาการมาเป็นชีวิตของเราในโลกยุคปัจจุบันเมื่อเราอยู่กับท้องทะเลและโลดแล่นอยู่บนพื้นผิวของน้ำหรือแม้แต่สามารถฝึกฝนตัวเองอยู่ในเกาะที่ลึกลับท่ามกลางมหาสมุทรมันจะทำให้สัญชาตญาณแห่งความเป็นมนุษย์และตัวเราเองได้ถูกปลุกเร้าขึ้นอย่างดื่มด่ำและล้ำลึกนี่คือการฝึกฝนกับตัวเองในท้องทะเลและเป็นประสบการณ์ที่คุณสามารถค้นพบได้กับกระบวนการของ Jumping Coach ในมิติต่อไปของการฝึกฝนจิตไม่ได้มีแค่ถ้ำไม่ได้มีแค่ท้องทะเลและไม่ได้มีแค่ชายหาดหรือในเกาะเท่านั้นแต่คือการค้นพบชีวิตที่กล้าแกร่งและทรหดท่ามกลางขุนเขานั่นคือการฝึกจิตที่เรียกว่าเดินป่าบนภูเขาสูงหรือใช้ชีวิตบนภูเขาที่ใช้วิธีการของการไต่ภูเขาแต่ไม่ได้เป็นการไต่ภูเขาเหมือนนักปีนเขาทั่วไปแต่เป็นการเดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเสาะแสวงหาความสงบในหัวใจเพื่อค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่แห่งการรู้จักตัวเองการเข้าป่าและขึ้นไปบนภูเขานั้นคือวิธีการแห่งการเรียบเรียงระบบจิตของเราให้พบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดฉะนั้นการขึ้นภูเขาเพื่อตั้งรหัสชีวิตจึงเป็นวิธีการที่ลึกซึ้งที่สุดอีกอย่างหนึ่งของ The Master Coach Academy หรือหลักสูตรของ Jumping Coach ครับถึงไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตบนภูเขาฝึกฝนจิตในถ้ำลึกลับหรือแม้แต่อยู่โดดเดี่ยวในกลางทะเลบนเกาะล้านหรือกระทั่งการใช้ชีวิตเสาะแสวงหาสัจธรรมในป่าก็ยังมีวิธีการที่เล่นลับและล้ำลึกกว่านั้นนั่นคือการหาสถานที่ซึ่งวิเวกวังเวงและมีพลังอันบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่สโตนเฮนจ์มหาพีระมิดหรือ
รือแม้แต่การทะเลทรายซาฮารา กระทั่งการฝึกจิตแบบล้ำลึกเหล่านี้ก็ล้วนแต่เติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ที่สุดโดยเฉพาะนักเรียนของ Jumping Wisdom Jumping Advance และ Jumping Go จะได้ไปฝึกฝนการนั่งสมาธิท่ามกลางหิมะที่เขาโดนขณะที่หิมะกำลังโปรยปลายลงมาสู่ตัวเราขณะที่เรานั่งสมาธินั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งการสั่นสะเทือนของอารมณ์และความรู้สึกอย่างแท้จริงเห็นไหมครับว่าระบบแห่งมิติแห่งการปลดล็อกชีวิตและจิตใต้สำนึกนั้นเป็นกระบวนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดฉะนั้นในช่วงที่หิมะกำลังโปรยปลายท่ามกลางความหนาวเย็นและพลังจิตที่ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคและสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็จะเป็นวิธีการแห่งการฝึกจิตที่เราเรียกว่าฝึกจิตใต้สำนึกท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายนี่คือศิลปะที่สุดยอดที่สุดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เพื่อให้เห็นว่าระบบ SLP The Spiritual Jumping Evolution Program เป็นกระบวนการแห่งการตั้งหลักชีวิตที่เรียกว่า Jumping และ Jumping เข้าสู่จิตใต้สำนึกอย่างล้ำลึกและมหัศจรรย์ที่สุดดังนั้นถ้าพวกเราต้องการจะพบกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนี้ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในถ้ำเข้าป่าปีนภูเขาอยู่ในทะเลและฝึกฝนท่ามกลางทะเลทรายฝึกจิตท่ามกลางไอระอุร้อนของซาฮาราก็ตามทะเลทรายโกบีในมองโกเลียหรือแม้แต่ทะเลทรายในจีนและทิเบตกลางหิมาลัยกระบวนการในการฝึกฝนจิตใต้สำนึกลึกซึ้งเหล่านี้มีบทพิสูจน์ให้หัวใจของคุณได้เรียนรู้และทดสอบตัวเองในระบบของการจัมปิ้งซึ่งจะเกิดขึ้นในกระบวนการแห่งการปลดล็อกชีวิตที่ยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพที่สุดที่หิมาลัยผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นโค้ชและเป็นครูให้กับพวกเราทุกคนที่หิมาลัยครับด้วยความรักและศรัทธาในชีวิตด้วยความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดขอให้พวกเราพร้อมและเปลี่ยนจิตวิญญาณของตัวเองสู่ชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในระบบของ The Spiritual Jumping Evolution ที่หิมาลัยและทั่วโลกกับผมนะครับในหลักสูตรของ The Master Coach Academy ครับ